สวัสดีทุกท่านผมขอต้อนรับเข้าสู่เปิดจอเราดีแล้วเราอยู่กับอรุณรุ่ง EP ที่10นะครับผมใกล้จะถึงบทสรุปแล้วนะครับผมว่าจะเป็นยังไงจริงๆแอบอยากดูเหมือนกันนะที่แบบว่าเฮ้ยทำไมเขามี EP นี้แล้วเพิ่ม EP ที่11เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงหรือว่าเรื่องราว EP นี้ที่มันเกือบเหมือนจะเป็นตอนจบหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นยังไงเรามาดูกันดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยแล้วก็รีแคปกันตอนท้ายนะผมไป let's go เป็นกันไว้อยู่อย่าเบะดีนี่ไงพูดตาลตลอดไป ท่านชายปลูกต้นอะไรหรือไปคะ ต้นพุทธานี่ไปได้มาจากไหนหรือ พอดีครูใหญ่เอาไปปลูกที่โรงเรียนหลายต้นนะเพคะหลานก็เลยขอแบ่งมาปลูกที่บ้านจากต้น คิดถึงเขาหรือ ไม่นะ ต้นไม้นี่ก็แปลกนะ ต่อให้ถูกย้ายที่ แต่ถ้าหากว่ารากมันยังแข็งแรงอยู่ อีกไม่นานมันก็จะเติบโตได้อีก ต้นไม้มันคงโชคดีกว่าคนไหมคะแค่มีดินมีน้ำมันก็เติบโตได้ แต่คนเรานี่สิ ต่อให้อยากจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมแค่ไหนมันก็ คงไม่ได้แล้วนะคะ ก็ไม่เห็นว่าจะต้องเหมือนเดิมนี่ คนเรานี่ก็แปลกนะทำไมถึงชอบคิดว่า ชีวิตของเราความสุขของเราจะต้องเหมือนเดิมและคงที่ตลอดเวลา อย่างของใช้ของเรานี่อะไรที่มันแตกหักเสียหายไป จริงอยู่ มันอาจจะกลับมาใช้ไม่ได้เหมือนเดิมอีก แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่ได้ดีหรอกนะ ธัญญา โอ้ย ชีวิตของคนเราเนี่ยนะทีนมันไม่ใช่แค่การที่เราจะพยายามรักษาความสุข ความสำเร็จทุกอย่างไว้ให้มันเหมือนเดิมฝั่งย่านะย่าว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด คือการยอมรับและเข้าใจในสิ่งที่มันเปลี่ยนไป และอยู่กับมัน อย่างงดงามและทำให้ดีที่สุดนะ คือทุกสถานการณ์ใน EP นี้มันเสี่ยงต่อการน้ำตาไหลทั้งหมดเลยอะ ขอบพระทัยธัญญามากนะเพคะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ไปหาเลยปะโอ้ยโอ้ธัญญาไม่ได้ไปโรงพยาบาลเนี่ย ธัญญาไปโรงพยาบาลดีกว่าไหมเพคะ ไม่ต้องไปหรอกลูก คนแก่ก็เป็นอย่างนี้แหละ หน้ามืดเวียนหัว พักแป๊บเดียวเดี๋ยวย่าก็หายลูก แต่ว่าธัญญาดูไม่สบายเลยนะเพคะให้หลานติดต่อ พี่ฉัดกับท่านพ่อดีไหมเพคะมีเรื่อง ไม่ต้องสิจะไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาล่ะลูก ตอนนี้เขามีเรื่องต้องให้คิดให้ทำตั้งเยอะตั้งแยะ อ๋อย่านึกออกแล้วที่ย่าหน้ามืดย่าหิวข้าวดูสิเพราะวันนี้ขนมขายดีมากย่าเลยลืมกินข้าวเลยรู้ไหม นั่นปะไรเพคะ เอื้อมก็ตกใจแทบแย่ เอื้อมถึงได้บอกไงเพคะ ว่าให้แวะเสวยอะไรที่ตลาดเซ็ก่อน หลอกปะเนี่ย เห็นอยู่ก็โดนไม่ใช่น้อยนะพูดมากอยู่ได้ ก็ไปหาอะไรมาให้เขากินสิ เขาพยายามจะโกหกอยู่ปะคุณย่าไม่เอาอย่างนี้ดี วันนี้ขนมขายดีมากย่าเลยลืมกินข้าวเลยลูก ขอนอนพักแป๊บเดี๋ยวก็หายลูก ไม่นะ เดี๋ยวหลานไปชงยาหอมให้นะเพคะธัญญา คุณย่า คุณย่าไม่ยอมไปหาหมออ่ะ แกเป็นไรวะ อยากรู้เลยอ่ะ อย่าบอกนะ เฮ้ย ขนมจีนจ้า ไม่นะ ตามจังเลยครับ วันนี้มีทั้งขนมกล้วยทั้งขนมใส่ไส้เลยรับอะไรดีจ้า ผมขอนี้3 ถุง1
นึงนะครับ อันนั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวใส่ ผมไปดู ถุง ไก่ก่อนนะ จ้า ครับขอบคุณครับ ไม่นะ รอบนี้คงต้องไปหาหมอจริงๆแล้วปะเฮ้ย มาพบช่วยหน่อย เอ้ย เราจะได้รู้แล้วใช่ปะท่านป่วยเป็นอะไรอ่ะ พี่น่าเป็นยังไงบ้างอะ หมอยังไม่ออกมาเลยกระหม่อม ตัวเอื้อมอะ พระเอิญอยู่ข้างในกับพระองค์หญิงกระหม่อม มันเป็นอย่างนี้ไปได้อะเมื่อเช้ายังดีๆอยู่เลยอะ พาต่อใจเย็นก่อนพระองค์หญิงจะต้องไม่เป็นอะไร ไม่ทราบท่านไหนญาติคนไข้คะคุณหมอต้องการพบท่านนี้ค่ะเชิญค่ะ ตอนนี้พระองค์หญิงทรงมีพระอาการไตพิการ ตอนนี้พระโลหิตเริ่มเป็นพิษ ธาตุในร่างกายเสียสมดุลมาก หมอคงทำได้เพียงประคองอาการ ที่เหลื เชี่ อย ก็ขึ้นอยู่กับพระวรากายของพระองค์หญิงแล้วเพคะ หมายความว่าอย่างไรคะหมอแล้วอย่างนี้พระองค์หญิงจะหายไหมคะ อีกนานไหมคะหมอ เอื้อมไอ้จะฟูมไฟายไปทำไมเนี่ยชอบทำขายขี้หน้าอยู่เรื่อยเฉย ก็เอื้อมเป็นห่วงพระองค์หญิงนะเพคะ เอื้อมฟังหมอแล้วเอื้อมก็ไม่เข้าใจเลยค่ะพระองค์หญิง เอ็งเข้าใจเหรอไอ้ปุ๊บ โอ้ไม่นะ ไม่เป็นไรนะพี่ขาธัญญาเดี๋ยวเรารักษากัน เดี๋ยวก็หาย อุ้ยน้องเข้มแข็งอะแต่ก็รู้ว่าแบบพยายามเข้มแข็งอะ เอวันนะครับพระองค์หญิงนั่งก่อนนะเพคะอยากพระเอื้อมช่วยหาอะไรให้พระองค์หญิงเสวยด้วยนะ จะได้เสวยยา ยาที่หมอให้มาเนี่ย ต้องเสวยตามเวลาให้ครบทุกมื้อนะ แล้วอีก2 อาทิตย์หมอจะนัดตรวจอีกครั้ง เดี๋ยวฉันจะมารับเอง คุณไม่เป็นไร เดี๋ยวผมพาไปเองดีกว่า ไม่อยากรบกวนคุณ ไม่ได้รบกวนอะไรเลยฝ่าบาทให้กระหม่อมมารับจะดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวผมพับ ขอบใจเองมากนะไอ้พร้อม เราอยากช่วยหลานอยู่ปะ Everywhere มีพุตานสื่อถึงความรักและความคิดถึง ไม่อย่าลองนะ โอ้ยไม่อย่าลอง นี่ค่ายาแล้วก็ค่าหมอวันนี้ ขอบคุณคุณมากนะคุณรับไปเถอะ กระหม่อมคงรับไปไม่ได้หรอกกระหม่อม คุณรับไปเถอะ แค่คุณพาธัญญาไปหาหมอก็คงรบกวนคุณมากแล้ว รบกวนยังไงกระหม่อมพระองค์หญิงมีบุญคุณต่อกระหม่อมมากมายฝ่าบาทเป็นอะไรหรือเปล่ากระหม่อม อ่อนแอบ้างก็ได้เนาะ ผมกลัวผมจะต้องเสียธัญญาไป ผมน่าจะสังเกตท่านได้เร็วกว่านี้ ผมจะได้พาท่านไปโรงพยาบาล ผมจะได้พาท่านไปหาหมอ ทำไมผมทำอะไรไม่ได้เลย ผมช่วยใครไว้ไม่ได้เลย ผมกลัวว่าผมจะต้องเหลืออยู่คนเดียว
แต่ผมต้องอยู่คนเดียวนะผม ไม่เป็นไรนะคุณหมอผมบอกที่นี่แล้ว ดังดวงตะวันกับคืนที่ไกลแสนไกลอาจไกลเกินไปและคงไม่มีวันจะเปลี่ยนทิ้งกันปล่อยชะตาเลยคิดไว้ดูว่าไม่มี มันมีทางแล้วใช่ไหมที่เขาจะรักกัน ไม่ได้เป็นแค่ฝันที่จะมีเธอหากกลางคืนยาวนาน แต่กบฏว่าวันเดทยังไม่มาเลย เท่าไรสุดท้ายต้องมีรุ่งเช้าที่กลับคืนมาจะมีวันนั้นไหมวันที่เราจะได้รักกันอาจดูมันไกลแสนไกลจนมองไม่เจอปลายทางก็ยังไม่เปลี่ยนหัวใจเมื่อดวงตะวัน อันนี้1 เม็ดชอบประมาณเย็นแล้วครับ ขมจนมัด ของดีนะเพคะพระองค์หญิง เอ็งก็กินเองสิ ขมจะตาย เสวยพุทราเชื่อมกับขมก่อนเพคะ ขอบใจเอ็งมากนะไอ้โฟม จะไกล โอ้ย มากเท่าไรที่เราต้องผ่าน เอาช่วง จะยาวนานมันจะไม่ น้องก็เก็บ ที่ฝัน ความรู้สึกอยู่อะดูดิ แต่ความรักแท้ฉันยังเชื่อว่าใจอยู่เหนือทุก ไม่ต้องตายเรียกหัวดอกแล้วหมอไอ้พวก ฉันเชื่อว่าจะสวยงามพอให้รอหากกลางคืนยาวนานเงียบเหงาเท่าไรสุดท้ายต้องมีรุ่งเช้าที่ โอ้ จะมีวันนั้นไหมวันนั้นที่เราจะได้รักกันอาจดูไม่ไกลแสนไกลจนมองไม่เจอปลายทางก็ยังไม่เปลี่ยนหัวใจเหมือนดวงตะวันยังไม่พอเพื่อนยังอยากรู้ซ้ำต่อให้เป็นเพียงเวลาไม่นานฉันจะเฝ้ารอจนถึงแสงแรกของวันใหม่ ช้าสิไปค่ะพระองค์หญิง โอ้ยนี่ถ้าจะเล่นหกล้มก็เพราะเองนี่แหละวิ่งดักหน้าดักหลังอยู่นี่รำคาญจริงเชียว เป็นพื้นดินไปค่ะพระองค์หญิงเดี๋ยวจะลื่นไปค่ะ โอ้ยยังมายุ่งนะ ระวังไปค่ะพระองค์หญิงโอ้ย ไอ้พบตายได้ยังไงล่ะเนี่ย มันยังไม่ถึงวันที่หมอนัดตรวจไม่ใช่หรือ เป็นห่วงอะเนาะ มีคนอยากมาพบพระองค์หญิงเพคะ อุ้ยแม่เหรอ ใช่ พระองค์หญิงต้องลำบากถึงเพียงนี้ ทั้งหมดเนี่ย เป็นเพราะไอ้ภพ อ้าวคนมาโทษลูกอีก เองดูไว้สิ สิ่งที่เองทำพระองค์หญิงเคยอยู่อย่างสุขสบาย แล้วตอนนี้ นะนี่ไอ้พบปะไปช่วยเอื้อมจัดของหน่อยเถอะปะ เสื้อ
ซื้ออะไรมาก็ไม่รู้ตั้งเยอะตั้งแยะ อยากรู้เลยว่าท่านยายจะพูดว่าไง นวลขึ้นมานั่งข้างบนสิ มันจะไม่เหมาะนะเพคะ ไม่เป็นไรหรอกนะมันไม่มีแล้ว อะไรไม่เหมาะไม่ควรอ่ะ มาขึ้นมานั่งข้างบน นั่งให้สบาย มาสินวล มันเป็นสัญญาในการแสดงออกว่าแบบเขายอมรับได้แล้วเนาะ บ่าวสอนลูกไม่ดี บ่าวควรจะเลี้ยงลูกให้ดีกว่านี้จะไม่เรื่องพวกนี้มันจะได้ไม่เกิดขึ้นไหมคะ ไม่เอาอย่าไปว่ามัน องค์หญิงไม่ถูกโกรธในภพมันเหรอเพคะ โกรธสิทั้งโกรธทั้งเสียใจเลยล่ะ แต่ว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ มันใหญ่กว่าเรื่องของไอ้ภพนัก ต่อให้ไม่มีไอ้ภพสักวันหนึ่งเรื่องมันก็คงจะต้องเกิดขึ้นอยู่ดี แต่ภพมันก็ไม่ควรจะไปร่วมกับคนพวกนั้น มันควรจะสำนึกในบุญคุณของเจ้านาย มันก็สำนึกอยู่ ถ้ามันไม่สำนึก มันคงไม่ทุกข์ถึงขนาดนี้หรอก แต่ก็ต้องเข้าใจนะ มุมมองชีวิตของเด็กสมัยเนี้ย มันก็ไม่เหมือนรุ่นเราหรอก เรามองเห็นอดีต แต่มันมองเห็นอนาคต ใครจะถูกใครจะผิดยังไง โอ๊ย มันไม่ได้รับรู้หรอก มันรู้แต่ว่า มันยอมเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป เพื่อให้ได้มาในความเชื่อของพวกมัน มันกลายเป็นว่า ตัวของเรานี่แหละที่จะต้องเป็นคนที่ปล่อยวางนวลเอ๋ยตัวของเองก็เหมือนกันนะ ปล่อยวางซะบ้างเถอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ หรือแม้กระทั่งเรื่องของไอ้พบกับพ่อทิน องค์หญิงพระองค์หญิงทรงทราบเรื่องด้วยเหรอเพคะ ตัวของเองก็คงจะรู้เรื่องนี้มานานแล้วเหมือนกันใช่ไหมเองถึงได้พามันออกไปจากวัง เพคะป่าพยายามจะห้ามลูก ถึงได้พาพบออกไปจากวังสุดท้ายแล้วเรื่องมันก็เป็นแบบนี้ ข้าเองก็เคยคิดเหมือนกันนะ ว่าถ้าหากว่าไอเด็กสองคนที่มันไม่ได้รักกัน ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็อาจจะง่ายกว่านี้นะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ตัวของข้าเอง กลับไม่ได้คิดอย่างนั้นอีกแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมนวลเพราะชีวิตของคนเราเนี่ยมันสั้นนักสั้นซะจนเราจะมัวมาเสียเวลา ไปเจาะจงไปบังคับว่า คนนั้นควรจะต้องรักกับคนนั้น จะต้องรักกับคนนี้ทำไมล่ะ ตัวเอกก็เหมือนกันนะนวลถ้าหากว่าเด็กสองคนเนี้ยมันกลับไปหากันอีก เองก็ปล่อยวางซะอย่าไปยุ่งอะไรกับมันชีวิตของมันปล่อยให้มันเลือกเองนะ เรากลัวรู้ข้ารู้ข้าเข้าใจในความกลัวของเองแต่เองอย่าได้เอาความกลัวของเองนะมาขังชีวิตของเด็กสองคนนั่นเลย
แม่ฉันเองก็ไม่เคยอยากให้ท่านลำบาก ไม่เคยอยากให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้เลย ฉันก็รู้สึกผิดต่อพวกท่าน ต่อไปนี้ก็หาเวลามาเยี่ยมท่านบ่อยๆแล้วกัน แล้วถ้ามีอะไรที่เราช่วยท่านได้ ก็มาช่วยท่านด้วย จ้ะแม่ ไม่นะอย่าบอกนะว่าเรื่องจากองค์ชายพระชายทินทุนชายชิน เองก็ดูแลตัวเองบ้างนะหอมไปเยอะเลยลูก เฮ้ย ถ้าพ่อกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะ เพิ่งมาถึงเมื่อเช้า พอดีมีธุระต้องมาทำที่พระนครนะแต่พ่อคงไม่ได้ค้างที่บ้านนะ มีธุระต้องทำหลายอย่าง ไปอยู่กับประตูน่าจะสะดวกกว่า แล้วพี่ชัดแล้วไหมคะ ยังอยู่ที่โคราชนะยังมีอีกหลายเรื่องที่เราต้องจัดการกัน ลูกได้ยินมาว่าท่านแม่ประชวรเป็นยังไงบ้างไหมครับ ก็หายหมดแล้วหมอเขาให้ยามากินลูก อีกแป๊บเดียวก็หายแม่ไม่เป็นไรหรอกลูกแม่ไม่เป็นไรไม่เป็นอะไรหรอก ลูกดูผอมไปมากเลยนะลำบากมากใช่ไหมลูก ก็มีพังไปคะแต่รู้อยู่ได้ อดทนหน่อยนะทินอีกไม่นานนะทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ท่านพ่อหมายความว่าอย่างไรไปคะ ถึงเวลาลูกก็จะรู้เอง เริ่มเลยรู้แล้วแหละตอนเนี้ย พอจะเข้าใจอ่านสถานการณ์ออกได้แหละเนาะเริ่มละชอบ พวก อะ เราได้ยื่นจดทะเบียนขอจัดตั้งสมาคมการเมือง ชอบการแสดงออกของหน้าของน้อง สยาม โดยมีหลักการประการสำคัญที่พวกเรายึดถือ เชิดชูประชาธิปไตย และจะต้องมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุขของประเทศ ตามรัฐธรรมนูญอยู่ชั่วนิรันดร การยื่นขอจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมครั้งนี้ เป็นไปเพื่อแข่งกับสมาคมคณะราษฎรหรือเปล่าครับ พวกเราเห็นว่าบ้านเมืองในตอนนี้เป็นคณะธิปไตย ปกครองโดยคนส่วนน้อยที่เข้ามายึดอำนาจเสีย อาณาประชาราษฎร์หาได้มีเสรีภาพจริงจังไม่ ซึ่งเป็นอันตรายที่พวกเราควรที่จะหลีกเลี่ยง ขอให้ราษฎรทุกคน เข้าร่วมกับพวกเรา แล้วท่านชายทรงคิดว่าราษฎรจะเข้าร่วมไหมดิคะ โอ้บทหนังเหรอบทละครบทอะไรเหรอทำไมอรุณรุ่ง เป็นยังไงบ้างคะ บทความ ดีมากเพคะ เดี๋ยวแกอีกนิดหน่อยก็น่าจะตีพิมพ์ได้แล้ว จริงเหรอคะ จริงสิเพคะ เดี๋ยวดิฉันจะหาจังหวะ ลงตีพิมพ์เป็นตอนๆในนิตยสารดู ท่านหญิงเก่งมากนะเพคะ ท่านหญิงควรภูมิใจในตัวเอง เขียนเรื่องของใครนี่เหรอสอง หญิ ค ง น อยากให้ท่านพ่อภูมิใจในตัวหญิง อยากให้ท่านพ่อเห็นว่าสิ่งที่หญิงทำมีคุณค่า มันอาจจะต้องใช้เวลานะเพคะ คนรุ่นท่านพ่อของท่านหญิง อาจจะไม่ชินกับการที่เห็นผู้หญิงออกมาทำงาน แ
แต่วันหนึ่งท่านต้องเห็นแน่ๆว่าท่านหญิงทำได้ดีมากแค่ไหน ปึ้งถึงเวลาเลยรู้ละ ท่านย่าล่ะ ออกไปโรงพยาบาลไปคะไปกับเอื้อมเดี๋ยวคงกลับมาแล้วลูกเห็นข่าวคณะกู้สยามแล้วไปคะ พ่อจะพยายามกู้สยามกลับมาจากพวกมัน พวกมันจะได้รู้ว่าสยามไม่ได้มีแต่คนที่ก้มหัวให้ ท่านพ่อลูกไม่อยากให้ท่านพ่อทำแบบนี้ลูกไม่สบายใจเลยไปคะ ลูกไม่ต้องห่วงพ่อหรอกพ่อกับเจ้าชัดน่ะไม่ได้กระทำการเพียงลำพัง ยังมีพวกเจ้านายพระปริยุรญาติอีกมากมายที่อยู่พวกเดียวกับเรา ท่านพ่อลูกไม่ได้อยากให้มันเกิดความวุ่นวายลูกอยากให้บ้านเมืองสงบท่านพ่อ มันวุ่นวายก็เพราะพวกมันหิวอำนาจมันทำลายระเบียบบ้านเมืองพ่อจะปล่อยให้ประเทศชาติของเราเป็นแบบนี้ไม่ได้ พ่อบางทีแล้วสิ่งที่พวกเขาทำอาจจะไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นก็ได้นะไหมคะ ว่าไงนะ ลูกเคยคิดเหมือนท่านพ่อลูกเคยโกรธพวกเขาลูกเคยคิดว่าพวกเขาแย่งทุกอย่างไปจากพวกเราแต่วันนี้พอลูกได้ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกจริงๆลูกได้ออกไปเห็นชีวิตคนข้างนอกท่านพ่อเด็กบางคนอายุเกือบ20เขายังเขียนหนังสือไม่ได้เขายังอ่านหนังสือไม่ออกบางครอบครัวเขาเพิ่งมีเงินพอมาส่งลูกเรียนหลังจากที่ภาษีหลายอย่างถูกยกเลิก ผมมันใช่ไหมมันล้างสมองลูกอะ เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับภพเลยไหมครับ จะไม่เกี่ยวได้ยังไงอ่ะมันเกี่ยวมาตลอดนั่นแหละมันเกลียดพ่อที่พ่อกีดกันมันจากลูกมันถึงได้กลับมาทำลายพวกเรา มันไม่ใช่อย่างนั้นบอ มันกลับมาทำลายศักดิ์ศรีทำลายราชสกุลของเรา ท่านพ่อภพไม่เคยคิดถึงประโยชน์ของตัวเองเขาอาจจะผิดเขาอาจจะตัดสินใจพลาดแต่ลูกมั่นใจว่าสิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยทำคือเขาไม่เคยคิดร้ายอะไรต่อบ้านเมืองของเราเลยท่านพ่อ ลูกแก้ต่างแทนมันเหรอฮะทั้งที่มันทำร้ายลูกมันใช้ลูกมันเอาความรักของลูกเนี่ยเอามาเป็นเครื่องมือมาทำลายพวกเรามันทำขนาดเนี้ยลูกยังรักมันอยู่อีกเหรอถึงลูกจะยังรักมันมากแค่ไหนอะลูกก็อยู่ในสิ่งที่พ่อเชื่อไม่ได้หรอกตอนนี้ไม่ได้มีแค่พ่อคนเดียวตอนนี้มีกำลังจากอีกหลายจังหวัดกำลังรวมตัวกันอยู่คนที่ยังรักบ้านรักเมืองกำลังจะลุกขึ้นมาสู้อีกไม่นานนะทุกอย่างจะต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิม พ่อจะทำอะไรกัน สุดโอะโอะ นั่งสิ ไปค่ะพระองค์หญิงทำไมจู่ๆถึงนัดตะหม่อมออกมาข้างนอกอะไปคะแล้วเสด็จออกมาคนเดียวแบบนี้มันอันตรายนะไปคะ ไม่เป็นไรหรอกนะข้าก็ยังเดินเหินได้อยู่นี่ ทำกับว่าข้าจะตายวันตายพรุ่งเช่นนั้นล่ะ เรื่องที่พระวสินทร์ทำเอ็งรู้เรื่องแล้วใช่ไหม กระหม่อมทราบไปค่ะ หล่อป่ะพวกที่ แล้วตอนนี้ เหตุการณ์บ้านเมืองเป็นเช่นไรบ้าง น่ากังวลไหม กระหม่อมได้รับข่าวมาว่า ตอนนี้สถานการณ์น่าเป็นห่วงมากไปค่ะมีการเคลื่อนกำลังมีการรวบรวมแนวร่วมหลายฝ่ายเริ่มเตรียมตัว ถ้ากันไม่ทันอาจจะเกิดการปะทะไปค่ะ คุณพระมันรุนแรงถึงเพียงนั้นเชียวหรือ ไปค่ะแต่กระหม่อมก็ไม่ได้หวังว่าจะให้เกิดอะไรแบบนี้ขึ้นแต่ตอนนี้ไม่มีใครมั่นใจได้เลยหญิง ถ้าวันนั้นมาถึงจริงๆ ข้ามีเรื่องอยากจะขอเองนะ เรื่องอะไรเด็ดไปคะ อย่าได้ทำรุนแรงกับพ่อวสินทร์แล้วก็ตาฉัดเลยนะ ข้ารู้ข้าเข้าใจว่าเองกับเขาอยู่คนละฝั่งกัน แต่จะอย่างไรเสีย
เขาก็เป็นลูก เป็นหลานของข้านะ ต่อให้พระองค์หญิงไม่ตรัสกระหม่อมก็จะไม่มีวันทำร้ายพระองค์ชายวสิงห์และท่านชายฉัตรอยู่แล้ว ขอบใจเองมากไอ้พ่อเมื่อวานพ่อวสิงห์กับธินกรก็ทะเลาะกันก็เรื่องที่เราคุยกันอยู่นี่แหละ แล้วท่านชายว่าอย่างไรบ้างไหมคะ พ่อทินบอกว่า สิ่งที่เองทำอาจจะไม่ได้เลวร้ายไปซะทุกอย่าง เองก็เป็นห่วงบ้านเมือง แต่ทำในแบบที่เองเชื่อก็เท่านั้น ท่านย่านี่คือแบบกาว จน เชื่อม ถึง จ ตอน ริง นี้ ท่านชายยังปกป้องกระหม่อมมีแต่กระหม่อมเอง ที่ทำร้ายท่านทำให้ท่านเสียใจกระหม่อมไม่คู่ควรกับความเมตตาของท่านชายที่มีให้กระหม่อม ข้าน่ะเห็นเองสองคนมาแต่เล็กแต่น้อยข้าเข้าใจดีนะว่าเองสองคนน่ะผูกพันกันมากแค่ไหน และกระหม่อมทำลายความผูกพันนั้นด้วยมือของกระหม่อมเอง แต่ก็ยังไม่ได้ถึงกับตัดขาดกันไม่ใช่หรือเอ๋ยฟังข้านะถ้าวันหนึ่งเองสองคนได้กลับมายืนเคียงข้างกันอีกต้องจับมือกันให้แน่นอย่างนี้ไว้อย่าได้ปล่อยมือกันเพราะความเจ็บปวดในอดีตนะ นี่ค่ะ ไม่นะ องค์หญิงองค์หญิงไปค่ะองค์หญิงองค์หญิงองค์หญิงไปค่ะองค์หญิงองค์หญิงไปค่ะ เวลานี้ไตแทบไม่สามารถทำงานได้แล้ว ของเสียในพระโลหิตสะสมอยู่มากพระวรกายจึงอ่อนแรงลงเรื่อยๆ เมื่อไตไม่ทำงานอวัยวะส่วนอื่นก็จะค่อยๆ ได้รับผลกระทบตามไปด้วย คงทำได้เพียงประคับประคองพระอาการ และทำให้พระองค์หญิงทรงสบายที่สุดเท่านั้นเพคะ แล้วทำไมคนดีๆต้องมาตัวเย่ล่ะ มันเป็นอุบัติเหตุ มึงกล้าพูดเหรอแล้วที่ผ่านมา มึงทำลายกูไปเท่าไหร่แล้ว เอาลูกชายกูไป มึงเอาความไว้วางใจของครอบครัวกูไป เอาวังกูไป เอาเกียรติยศของราชสกุลกูไปหมดเลยแล้วนี่มึงจะมาเอาแม่กูไปอีกเหรอ ฮะ หมอบอกว่าไตท่านแม่ไม่ทำงานแล้วอวัยวะอื่นๆมันก็จะล้มเหลวตามไปด้วยหมอบอกให้เตรียมใจเด็กคนนี้ขี้แยอีกแล้ว ไม่จริงเลยค่ะสัญญา โกหกไม่เก่งเลย
ท่านยาเข้มแข็งไว้นะไหมครับหมอกำลังมาเดี๋ยวหนูกลับบ้านกันนะอย่าทิ้งเราเลยนะเราไม่เหลือใครแล้ว ใครบอกว่าไม่เหลือทั้งพ่อก็อยู่พี่ชัดก็อยู่เอื้อมก็อยู่แล้วคนที่รักหลานเขาก็ยังอยู่ อยากให้ท่านยาอยู่ด้วยอะ เลยคนเราเนี่ยนะมันไม่มีวันที่จะหลีกพ้นการสูญเสียไปได้หรอกเวลาที่ยังอยู่รักษามันให้ดีที่สุดนะรับปากกับย่าได้ไหมว่าจะมีความสุขจะไม่อยู่คนเดียวจะไม่ปิดกั้นหัวใจของตัวเองนะเด็กดีของย่าไม่นะไม่นะ หากกลางคืนยาวนานและดูเงียบเหงาเท่าไรสุดท้ายต้องมีรุ่งเช้าที่กลับคืนมาโอ้ยไม่นะโอ้ยเลยยายยิ้มด้วยอ่ะ ไอ้พวกระยำมันจะต้องไม่มีแผ่นดินอยู่รู้หรือไม่ จะมีวันนั้นไหมวันนั้นที่เรา สัญญาอย่างหนึ่งกับฉันได้ไหม อาจดูมันไกล สัญญากับฉันได้ไหมว่าผมจะกลับมา มองไม่เจอปลายทาง ไม่นะ ก็ยังไม่เปลี่ยนหัวใจเมื่อดวงตะวันยังได้พบเพื่อนดินยามรุ่งสาง เฮ้ยแป๊บนึงดังดวงตะวัน แป๊บนึงนะ รุ่งสางดังดวงตะวัน โอ้ my god แล้วทำไม EP นี้ถึงเสียน้ำตาอยู่อย่างนั้นโหเศร้านะผมว่า EP นี้โคตรเศร้าเลยอะไปต่อไม่เป็นเลยอะโหคือผมพูดตรงๆว่ามันเป็น EP ที่เปิดมาตั้งแต่แรกแล้วมันสัมผัสถึงมวลบรรยากาศอะไรบางอย่างไม่รู้อะที่ทำให้รู้สึกว่าแบบไม่ว่าจะเป็นภพทีพูดหรือว่าธีนกรพูดอะในมุมของแต่ละคนที่พูดถึงอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบน้ำตาลื้นแล้วอะรู้สึกอยากร้องไห้มากๆเลยเพราะว่าแบบเมสเสจที่พวกเขาส่งมามันคือการแบบพูดถึงอีกฝ่ายเมนชั่นถึงอีกคนด้วยความคิดถึงด้วยความอาลัยความรักอะไรบางอย่างก็อยากร้องไห้แล้วยิ่งเรื่องท่านย่าอีกที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยโหหนักมากยิ่งท่านย่าแกเป็นกาวเชื่อมมาตลอดเลยเนาะท่านย่าในทุกช่วงเวลาของเขาอะเขาจะให้ข้อคิดตลอดอะจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายของชีวิตของเขาอะเขายังแบบฝากอะไรที่เป็นข้อคิดดีๆหรือว่าเป็นคำพูดดีๆให้กับธีนกรได้อะไรเงี้ยผมว่าแบบเป็นตัวละครที่ไม่ควรมีจุดจบแบบนี้เลยเนาะคือเขาเป็นคนที่ปรับตัวไวที่สุดเขาเป็นคนที่มีความสุขเขาเป็นคนที่เปิดมุมมองใหม่ๆให้กับคนในบ้านมากที่สุดแล้วอะไรเงี้ยทำไมต้องทำให้คนที่ดีอย่างนี้ต้องเสียชีด้วยหรือว่าจากไปด้วยไม่เข้าใจเหมือนกันคือมันเป็นความเจ็บปวดมากจนเกินไปอะคือถ้าจะบอกว่ามันคือการสูญเสียเพื่อที่ทำให้ความรู้สึกของคุณพ่อวสินทร์กับฝั่งนั้นอะรู้สึกโกรธแค้นมากขึ้นแล้วอยากแก้แค้นมากขึ้นผมก็ว่าแบบใจร้ายเกินไปเปล่า
ผมรู้สึกว่าแบบสำหรับท่านย่าคือทุกคำพูดมันดีมากเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงที่เขาพูดออกมาหรือว่าแบบทุกอย่างที่มันออกมามันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราจดจำท่านย่าในมุมมองนี้ได้แล้วเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นคำพูดที่ตราตรึงใจอะถึงแม้ว่าเขาจะจากไปแล้วอะเวลาเรานึกถึงเราจะจำได้ว่าโทนเสียงเขาจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วลองคิดว่าในมุมของธินกรอะเขาจะเสียใจมากแค่ไหนเขารักท่านย่าเขามากแค่ไหนอะไรเงี้ยก็เศร้าอะก็รู้สึกแบบโซแซดมากเลยอะไม่น่าจะต้องเป็นอย่างนี้เลยเนาะไม่นะหรือว่าแบบเรื่องของแบบที่ไปคุยกับภพทีอีกอะไรเงี้ยของท่านย่าที่ไปคุยกับโหเขาเป็นกาวเชื่อมจริงๆเนาะที่แบบว่าเขาดูไม่ได้สนเรื่องอะไรแล้วคือเหมือนคำพูดที่เขาเคยพูดกับนวลว่าแบบว่าทุกอย่างมันคือการปล่อยวางอะแล้วมีความสุขกับปัจจุบันอะอย่าไปติดกับอะไรในอดีตเลย move on ไปข้างหน้าดีกว่าคือเราก็ไม่รู้ว่าแบบอาจจะพูดเป็นคำว่าเมื่อเราเข้าใกล้คำว่าความตายเนี่ยบางทีเราอาจจะได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมากมายแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราไม่อยากให้ใครหลายๆคนมาเป็นแบบเราอะไรเงี้ยแบบนั้นด้วยหรือเปล่าเลยทำให้ในตัวของท่านย่าเองเนี่ยเขาก็จะมีมุมมองหลายๆอย่างที่แชร์ให้กับผู้คนหรือว่าให้เขาได้เรียนรู้เนาะว่าคำพูดเดียวเลยที่ทำให้เราเข้าใจคือชีวิตของเรามันสั้นเว้ยอย่าไปบังคับฝืนใจอะไรกันขนาดนั้นเลยมีชีวิตเพื่อวันนี้หรือว่าวันต่อไปในอนาคตดีกว่าอะไรเงี้ยมันคงเป็นความรู้สึกประมาณนั้นเนาะแล้วก็หาความสุขในทุกๆวันให้ได้อะไรเงี้ยเขาก็คอยๆเป็นกาวเชื่อมให้กับทุกคนอะไรเงี้ยแต่เรื่องราวในชีวิตของเขาก็แบบมันเศร้าเกินผมว่าแต่จริงๆสายตาธินกรใน EP นี้ผมก็ชอบนะตั้งแต่เขาได้รู้เรื่องราวของคุณย่ามาเนาะว่าย่าเขากำลังป่วยเป็นอะไรแล้วมันแบบรักษาไม่หายอะไรเงี้ยผมชอบในความรู้สึกที่แบบว่าเขาพยายามที่จะเข้มแข็งแล้วเราเห็นเลยทุกครั้งเลยว่าสายตาเขาอะในตาลึกๆของธินกรอะมันมีความกังวลความกลัวความอะไรบางอย่างมันไม่เหมือนกับสิ่งที่เขาพยายามแสดงออกมาที่แบบบอกว่าเขาเข้มแข็งบอกว่าเขาแบบว่าเปื้อนรอยยิ้มต่างๆอะไรเงี้ยจนกระทั่งมันมาถึงซีนที่เขาได้มาอยู่กับภพทีอะแล้วเขาก็พูดว่าเขากลัวจะไม่เหลือใครอะไรเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกที่แบบว่าเราชอบการสื่อสารขององศาที่เล่นออกมาเป็นธินกรตรงนั้นนะหรือแม้แต่ในตัวของภพทีเองอะที่เวลามองท่านชายทินอะไรเงี้ยคือมันจะมีการสื่อสารทางสายตาหรือว่าแบบความรู้สึกต่างๆมันส่งออกมาได้ชัดเจนมากๆซึ่งมันพูดได้มากกว่าคำพูดหลากหลายร้อยพันคำพูดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นสายตาของแต่ละคนที่สื่อสารออกมาซึ่งมันเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าแบบโหในเรื่องนี้ผมให้เลยนะว่าการสื่อสารที่มันเป็นอีกเมสเซจหนึ่งที่มันสื่อสารกับคนดูอย่างเราอะไรเงี้ยเรารู้เลยว่าในตัวของธินกรตอนเนี้ยธินกรก็ต้องการเซฟโซนในบางอย่างที่สามารถพูดคุยความรู้สึกจริงๆได้ว่าตอนนี้เขากำลังรู้สึกอะไรแล้วเขากำลังเป็นอะไรอยู่กลัวยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วภพทีคือคนเดียวที่เป็นเซฟโซนของเขาที่เขาสามารถพูดสิ่งนี้ได้เขาถึงต้องพูดออกมาแล้วก็โผล่เข้าไปกอดภพทีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบสุดท้ายแล้วน้องก็ยังต้องการใครสักคนจริงๆเนาะที่เข้าใจน้องและอยู่เคียงข้างน้องอะไรเงี้ยหรือว่าแบบมันก็เป็นโมเมนต์ที่เราได้เห็นว่าแบบความรู้สึกของน้องที่ถูกปลดปล่อยมาก็คงจะมีแค่ภพทีละมั้งที่แบบว่าจะสามารถที่จะช่วยปลอบประโลมน้องได้อะไรเงี้ยแต่ชอบองศาเล่นในซีนเหล่านี้มากหรือว่าแบบธินกรที่สื่อสารความรู้สึกออกมาเราสัมผัสได้เลยอะว่าตัวของน้องกำลังรู้สึกว่าแบบมันไม่มั่นคงในหัวใจแล้วแต่การแสดงออกมาคือเขาต้องพยายามเข้มแข็งอะเหมือนว่าฟิลแบบเสาหลักของครอบครัวที่คอยปกป้องทุกคนในครอบครัวเหมือนกันแต่มีอีกซีนหนึ่งที่แบบโอ้โหมันเรียกน้ำตาได้เลยก็คือซีนที่ตัวของธินกรกับภพทีที่ธินกรกำลังดูแลต้นพุตานแล้วภพทีถือบัวรดน้ำมาผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมอยากร้องไห้นะแต่พอภาพนี้ที่มันออกมามันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเรานึกถึงวันที่เขาอยู่ด้วยกันอ่ะมันคือจุดเริ่มต้นของความสุขแล้วแบบเราเคยเห็นฉากนี้มาก่อนในอดีตที่ผ่านมาตอนที่เขามีความสุขอะไรเงี้ยพอมันมาเกิดขึ้นตรงนี้อีกครั้งหนึ่งมันเลยกลายเป็นว่ามันเป็นภาพที่เหมือนภาพทับซ้อนเหมือนภาพที่เรารู้สึกว่าแบบมันแสดงถึงความใกล้ชิดการแสดงออกถึงความรักการดูแลต้นไม้ที่มันเติบโตขึ้นมาด้วยการดูแลของเราอะไรเงี้ยมันมีความรู้สึกประมาณนั้นอ่ะมันใกล้เคียงมากกับการที่เขาเคยได้อยู่ด้วยกันมันเลยกลายเป็นว่าแบบพอเราได้เห็นภาพนี้แล้วเรารู้สึกแบบตื้นตันหัวใจรู้สึกแบบอยากร้องไห้ออกมาเนาะที่เราได้เห็นภาพนี้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยถึงแม้ในหัวใจของเขาอาจจะยังมีแบบอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะยังไม่เปิดใจให้การเต็มที่นะจังหวะนั้นนะคือภพทีอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเต็มที่แล้วเพราะว่าความรู้สึกเขาเต็มที่แล้วแต่ธินกรก็แบบอาจจะกล้ากลัวๆอยู่หรือว่ามันยังมีอะไรซัมติงอยู่แต่สุดท้ายแล้วเรารู้เลยว่าในหัวใจเรื่องของคนสองคนอ่ะมันสัมผัสได้ถึงเรื่องราวเหล่านั้นเหมือนกันหรือว่าเราในฐานะคนดูเรายังนึกถึงความรู้สึกเหล่านั้นมันมีความรู้สึกบางอย่างที่มันส่งออกมาให้เราได้รู้สึกได้ว่าแบบโหซีนนี้ไม่ต้องมีอะไรเลยเว้ยแค่นี้ก็รู้สึกโหน้ำตาจะไหลว่ะซึ่งร้องไห้ไปแล้วยิ่งเป็นซีนที่ท่านย่าได้ยืนมองข้างหลังด้วยแล้วผมรู้สึกแบบมันคือการยืนมองอ่ะคนสองคนที่ดูเหมือนแบบเนี่ยมันคือภาพแห่งความสุขที่เขามีความสุขร่วมกันอ่ะเพียงเท่านี้มันก็เพียงพอแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วแบบ
เขาก็ยืนมองด้วยความปลื้มปริ่มต่างๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าซีนนี้มันทำงานกับผมมากๆเหมือนกันนะแต่ว่าเนี่ยแต่ที่เสริมท่านย่าอีกทีเนี่ยคือท่านย่าสามารถที่จะเปิดมุมมองให้กับผู้คนได้เยอะมากๆรวมไปกระทั่งถึงนวลแม่ของภพทีเนาะซึ่งผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีเนาะผู้ใหญ่สอนอะไรเงี้ยมันก็อิมแพกมากกว่านวลเขาเชฟมุมมองได้ก็เพราะว่าคนนี้เขาเคารพมากๆการถูกเปลี่ยนความคิดด้วยคนที่เขาเคารพมากๆเนี่ยมันก็จะทำให้เขาสามารถที่จะเข้าใจได้มากขึ้นจริงๆเมสเสจที่มันผ่านมาตลอดโดยที่พูดโดยภพทีเนี่ยว่าเขาอยากเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงเนี่ยคล้ายๆกับพระองค์หญิงพูดกับนวลแหละแต่ว่ามันถูกรีเฟล็กด้วยคนที่ต่างกันเนาะคนนึงเป็นลูกอะไรที่อยู่ใต้อานัตของเราอีกคนนึงเป็นคนที่เราเคารพแล้วก็ก้มหัวให้อะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าก็ถูกเชฟมุมมองเปลี่ยนมุมมองให้เข้าใจเหมือนกันเราก็เข้าใจได้ว่าแบบพอมันเจอซีนนี้เข้าไปมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบสุดท้ายแล้วมันคือความกลัวแหละในตัวของแม่นวลเนาะมันคือความกลัวในตัวของตัวเขามากๆแหละที่เขาถูกปิดกั้นทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วซีนที่มันอิมแพคเหมือนกันหรือว่าแบบมันเข้าใจในความรู้สึกเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเข้าใจถูกด้วยไหมนะแต่ว่าแบบก็น้ำตาลื้นได้คือฉากหลังจากที่คุยกับพระองค์หญิงเสร็จแล้วออกมาเนาะแล้วแม่นวลกับภพทีเนี่ยได้คุยกันแค่คำพูดเดียวว่าแบบว่าดูแลตัวเองด้วยนะผอมลงไปเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามันสื่อไปในทางไหนมากมายนะแต่ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นคำพูดเดียวที่มันเหมือนแบบมันก็ปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างในฐานะคนดูอย่างเราที่เรารู้สึกว่าแบบความเป็นห่วงในแม่ที่มีให้กับลูกอะไรเงี้ยรู้ว่ามันเป็นเมสเสจที่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแต่ว่ามันสามารถเข้าใจได้ว่าเขากำลังสื่อสารอะไรหรือว่าความเป็นห่วงใยที่มันเกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยจากเมื่อก่อนที่เขาอาจจะคัดค้านหัวชนผ่านว่าแบบมันมีอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนไปเนาะในความรู้สึกที่มันสื่อสารผ่านคำพูดเดียวออกมาอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบโหมันไม่จำเป็นต้องสาธยายอะไรยาวยืดยาวหรือว่าต้องอธิบายอะไรให้เข้าใจเลยแค่คำพูดนี้คำพูดเดียวแต่ว่ามันก็รู้สึกได้อะไรเงี้ยไม่รู้ว่าในอนาคตต้องคุยกันมากไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าณจังหวะนี้มันทำให้รู้สึกว่าแบบกำแพงที่แม่กับลูกเคยมีร่วมกันบางทีมันถูกลดลงมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีความใกล้ชิดกันมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเนาะแต่เมสเสจเดียวนี้ที่แบบพูดออกมาจากแม่ของภพทีแล้วแบบเฮ้ยมันทำให้เราสามารถน้ำตาลื้นร้องไห้ได้เลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วในฝั่งของท่านชายวสินทร์ผมว่าถ้ามองในมุมมองของคนคนหนึ่งเราก็เข้าใจได้นะว่าเขาเป็นคนที่ปล่อยวางไม่ได้เขายอมเสียอำนาจของตัวเองไปไม่ได้อะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเขาไม่เหมือนท่านย่าที่เขาสามารถปล่อยวางทุกอย่างแล้วก็เข้าใจสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบว่าศักดิ์ศรีที่เขาสะสมมาเนาะมันก็มีความอีโก้มีอะไรต่างๆที่มันกำลังแบบค้ำอยู่ในใจของตัวเองเหมือนกันที่เขายังปล่อยไม่ได้เพราะเขารู้สึกว่าแบบมันควรจะเป็นของเขาอะไรเงี้ยถ้าในมุมเนี้ยเราเข้าใจได้เว้ยว่าแบบมันเป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าทุกอย่างมันกลับถูกเชื่อมโยงโดยภพทีคืออคติด้วยแหละเข้าใจได้สุดท้ายแล้วมันถูกโทษด้วยภพทีทั้งหมดเลยซึ่งมันมีมุมนึงเนี่ยที่เรามองว่าแบบบางทีเนี่ยทุกคำพูดที่เขาพูดมาเขาแอบละอายใจบ้างไหมที่เขาโทษภพทีทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเนี่ยสมมติว่ามันไม่มีภพทีเนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่ถูกเปลี่ยนแปลงจริงๆการขายวางการอะไรเงี้ยที่มันเกิดขึ้นมันก็ไม่ใช่เพราะภพทีหรือเปล่ามันเป็นเพราะลูกชายของตัวเองหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วเขาอาจจะไม่ได้มองแค่นั้นเขาอาจจะอยากปกป้องคนในครอบครัวของตัวเองหรือว่าไม่บ้าอะไรก็ตามแต่เขาก็บอกว่าก็เพราะว่าสาเหตุคือคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงแบบภพทีไงมันเลยทำให้เกิดอะไรแบบนี้มันก็หมายความว่าแบบในเขาก็อาจจะยอมรับได้ว่าลูกของตัวเองทำไม่ดีอะไรเงี้ยใช่ปะมันก็มีมุมมองหลายมุมมองแต่เราแค่มองว่าแบบสุดท้ายแล้วมันคือการเบลมใครสักคนหนึ่งเนาะที่มองว่าแบบต้นเหตุทุกอย่างมันเกิดเพราะคนนี้เพราะว่า1มันคือความอคติความไบแอสความยืนคนละฝั่งการเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้เขาสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสร้างมาอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าหลายๆอย่างเราก็เอียงหัวแหละแต่สุดท้ายเราก็เข้าใจได้ว่าแบบคนที่ยึดติดกับอะไรมากๆอะไรเงี้ยเนาะเขาคงมองไม่เห็นหรอกว่าสุดท้ายแล้วข้อดีของสิ่งที่มันต้องเปลี่ยนแปลงมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือคนเรามันไม่ใช่ทุกคนเนาะที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้คือสมมติเรามองในชีวิตปัจจุบันของคนบนโลกของเราก็ได้อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ทุกคนที่แบบว่าจะสามารถอยู่ทุกที่โดยการเปลี่ยนแปลงทุกๆเดือนทุกๆปีได้อะไรเงี้ยหรือว่าชีวิตต้องเปลี่ยนแปลงทุกๆวันอะไรเงี้ยโดยแบบมันไม่มีความมั่นคงอะไรเลยมันแล้วแต่ผู้คนบางคนก็รับได้บางคนก็รับไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้คน2คนที่อยู่คนละฝั่งกันแล้วสุดท้ายแล้วก็ถูกเบลมกันไปเบลมกันมาอะไรเงี้ยอีกฝั่งอาจจะรู้สึกว่าแบบมันเริ่มโอเคขึ้นแล้วแต่อีกฝั่งรู้สึกว่าแบบเมื่อเขาถูกลดทอนอะไรบางอย่างไปอะไรเงี้ยเขาก็ไม่โอเคแต่สุดท้ายมันมีอีกมุมนึงที่ผมรู้สึกว่าแบบถ้าเรามองในฐานะของคนคนนึงเราก็เข้าใจได้ว่าสุดท้ายแล้วเขาอาจจะโทษคนอื่นนะแต่สุดท้ายมันก็ย้อนมาที่ตัวเองเนาะว่าหรือว่ามันผิดที่เราวะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็สงสารไหมก็ไม่ได้สงสารหรอกแต่ว่ามันก็ไม่ควรเกิดการนองเลือดอะไรต่างๆผมก็มองงั้นมากกว่าผมไม่อยากพูดคำพูดนี้เลยว่าแบบอยากให้องค์ชายวสินทร์ยอมรับอะไรเงี้ย
มันไม่มีทางเลยเว้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบคำพูดนี้มันไม่เหมาะกับเขาเลยเพราะว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไงเขาก็ไม่ยอมรับอะไรเลยเว้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันคือการยืนคนละฝั่งแบบ 100% จริงๆในฝั่งนี้เนาะแล้วก็จุดจบจะเป็นยังไงก็ว่ากันอีกทีจริงๆแต่ว่าซีนที่เขาคุยกับภพทีอ่ะมันคือการระบายความโกรธอะเนาะที่หลังจากที่ออกมาฟังผลว่าแบบคุณย่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มันต่อยภพทีแล้วก็มาพูดผมว่าในซีนนี้มันก็มีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าแบบสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นความโกรธปนความแบบเสียใจเหมือนกันอะไรเงี้ยที่มันเกิดขึ้นคือลึกๆแล้วเขาอาจจะรู้นะว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริงๆแต่ว่าแบบการเป็นโรคไตอ่ะมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าภพทีที่ทำให้คุณย่าเป็นโรคไตอ่ะคิดปะแต่สุดท้ายแล้วมันโทษใครไม่ได้อ่ะเพราะมันเป็นเพราะยูอ่ะที่ยูมาแบบมาเจอท่านย่าเป็นคนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต่อยแล้วเขาก็พูดอะไรไปสุดท้ายมันก็จบด้วยความเสียใจที่เราได้เห็นว่าแบบสุดท้ายแล้วมันคือการแบบควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้สลิงแตกอ่ะในความรู้สึกที่แบบว่าโหดูเขาเป็นคนที่เพิ่งได้รับข้อมูลทุกอย่างมาทีเดียวปึ้งอะไรเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่าก็มาลงที่ภพทีกูผิดอีกแล้วภพทีก็จะรู้สึกแบบนี้อุ้ยแต่ว่าไม่อยากร้องไห้แต่สิ่งที่คนย่าเสียนี่คือแบบโหไม่ไหวจริงๆอ่ะคือโหแล้วธินกรร้องไห้แบบร้องไห้หนักมากอ่ะแล้วจังหวะคือพอเราดูไปเราก็รู้สึกว่าเราร้องไห้ไปด้วยใช่ปะแล้วจังหวะที่หันกลับไปแล้วเห็นท่านย่านอนแล้วมันอมยิ้มที่มุมปากอยู่แล้วแบบโอ้ my god เขาเหมือนแบบเขาจากไปด้วยแบบด้วยความอิ่มเอมอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันไม่ไหวจริงๆอ่ะแต่ถ้ามองยังไงเราก็ดูว่าธินกรก็คงเลือกฝั่งภพทีเนาะเพราะว่าตอนต่อไปเขาก็บอกอย่างนั้นเหมือนกันแบบเมสเสจที่มันสื่อออกมาว่าธินกรไม่ได้ไปเข้าร่วมในฝั่งนั้นอะไรเงี้ยเราก็มองว่ามันคือการย้อนไปถึงเหตุการณ์ในการปฏิวัติครั้งแรกที่เราได้เห็นเหมือนกันว่าครั้งนี้เนี่ยมันคือความรู้สึกที่มันน่ากลัวมากๆน่ากลัวมากกว่ารอบแรกอีกอะไรเงี้ยเพราะรอบแรกมันพอจะเดาในอ้างอิงทางเชิงประวัติศาสตร์ได้ว่าแบบการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นมันไม่น้องเลือดมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็นรอบนี้เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะจบยังไงเนาะก็น่ากลัวเหมือนกันพูดตรงๆก็ถือว่าเป็น EP ที่แบบเล่นกับความรู้สึกของพวกเราเนาะเหมือนกับว่าอาจจะมีช่วงพักเบรกต่อการต่อสู้กันแต่ว่าไม่ได้พักให้เรารู้สึกดีไม่ได้มีมุมมองมีความสุขแต่ว่าแบบเล่นเรื่องการเรียนรู้การแบบเติบโตหรือว่าแบบการจูนเข้าหากันการหาทางผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นทางที่ทำให้พวกเราจะกลับมารักกันได้อะไรเงี้ยการใช้คีย์เวิร์ดว่าแบบเปิดใจนะในอนาคตต่อไปนี้อย่าปิดกั้นตัวเองนะธินกรอะไรเงี้ยหรือว่าแบบในภพทีเองที่เขาพยายามจะบอกว่าถ้าได้เจอกันอีกครั้งหรือว่าได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งก็จับมือกันแน่นๆนะอะไรเงี้ยมันคือแบบการทิ้งท้ายให้กับตัวละครเนาะก่อนที่จะจบว่าเฮ้ยถ้ามีโอกาสอีกครั้งเนี่ยอย่าปล่อยมือซึ่งกันและกันนะอะไรเงี้ยเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องราวที่อยากพยายามทำให้ตัวละครประสบความสำเร็จในด้านความรักเนาะแต่มันก็ยังมีเรื่องราวที่ต้องต่อสู้อีกเยอะแยะมากมายก็ถือว่าเป็น EP ที่ได้มีลุ้นแหละว่าสุดท้ายมันคงจบด้วยการที่เขาสามารถกลับมารักกันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันมีโอกาสขึ้นมาแต่ว่ามันก็ปนไปด้วยความเศร้าที่มันเยอะแยะมากๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นอีก EP นึงที่สะเทือนหัวใจอยู่เหมือนกันนะครับผมทุกคนดูแล้วเป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้นะแต่ผมรู้สึกว่าใน EP นี้เนี่ยทั้งสองคนดูดีขึ้นมาเยอะมากๆไม่รู้เหมือนกันรู้สึกว่าแบบจริงๆในความเศร้าในความอะไรเงี้ยเราก็มองด้วยความที่แบบองศาน่ารักจังเลยเนาะในบางมุมอุ้ยดูดีจังเลยอะไรเงี้ยหรือว่าแบบพี่อินก็แบบเท่จังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบในเรื่องราวเราก็อินมากๆเลยนะอินองศา ไม่แต่ว่าอันนี้พูดจริงๆก็แบบรู้สึกว่าแบบเราอาจจะเริ่มโดนน้องตกเกิน 100% ไปแล้วอะไรเงี้ยหรือว่าโดนพี่อินตกอะไรเงี้ยมากขึ้นไปมากกว่าเดิมแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยพอเป็น EP นี้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทุกคนมีคาริสมาเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้ก็แล้วกันใน EP นี้นะผมก็ทุกคนดูแล้วเป็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใน EP สุดท้ายในตอนจบกับอรุณรุ่งนะครับผม EP นี้ก็ลาคนไปเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกับอรุณรุ่งนะครับผม EP นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย